ผลกระทบจากพายุโพดุลในช่วงปลายเดือนสิงหาคมถึงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมายังคงทิ้งร่องรอยและความเสียหายให้กับประชาชนหลายอำเภอของจังหวัดพิษณุโลกทั้งพื้นที่เศรษฐกิจและพื้นที่เกษตรกรรมหนึ่งในนั้นคือชุมชนที่อาศัยอยู่บริเวณตลาด120 ปีวิถีชาววังที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณริมแม่น้ำวังทองซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจได้รับความเสียหายจากดินทรุดตัวซึ่งวันนี้ได้มีหลายหน่วยงานเข้ามาให้ความช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูให้กลับมามีสภาพปกติโดยจากการสำรวจพบว่าบ้านเรือนที่อยู่อาศัยบริเวณริมแม่น้ำวังทองได้รับความเสียหายเล็กน้อยหลายหลังคาเรือนและมี2 หลังคาเรือนที่ได้รับความเสียหายค่อนข้างหนักเพราะหลังจากที่ระดับน้ำลดลงพื้นดินที่ติดกับแม่น้ำทรุดตัวทำให้บ้านเรือนในละแวกนี้ทรุดตัวตามไปด้วยพลตรีจตุรงค์เชื้อคำฟูผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่3กล่าวว่ากองพลพัฒนาที่3ได้ช่วยสนับสนุนกำลังพลในการซ่อมบำรุงที่อยู่อาศัยให้กับครัวเรือนที่บ้านได้รับความเสียหายโดยร่วมกับหน่วยงานอื่นๆครับคือในวันนี้เฉพาะวันนี้นะฮะที่วันนี้ที่มานี่คือก็นำกำลังพลในส่วนของหน่วยขึ้นตัวของกองพลทหารที่3ทั้งในส่วนของกองพันฐานช่างที่302กองพันฐานช่างที่กรมฐานช่างที่3แล้วตัวส่วนของกองพลทหารที่3เองก็ประมาณ10 ถึง 12 คนแล้วแต่บางทีจำนวนคนที่จัดมานะฮะแล้วแต่งานดูงานก็มาช่วยซ่อมปรับปรุงเนี่ยคือบริเวณชานบ้านด้านที่ติดกับร่องน้ำคือได้รับทราบว่าของลุงท่านนี่มันถูกน้ำช่วงที่ผ่านมามันก็จะจะพังไปกับตามน้ำซึ่งต้องยอมรับนะว่าอำเภอวังทองเราน้ำมันมาเร็วในช่วงที่ปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาประมาณสัก 4-5 วันด้านนายคมสันคำสุขดีชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณตลาด120 ปีวิถีชาววังที่บ้านเรือนเสียหายกล่าวว่าตนเองนั้นเป็นโรคความดันโลหิตสูงและเส้นเลือดในสมองตีบอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้เพียงลำพังเพราะรักและผูกพันกับบ้านหลังนี้มากหลังเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในช่วงที่ผ่านมาทำให้บ้านด้านหลังทรุดตัวตลอดวันจะมีเสียงลั่นของคานไม้ที่ถูกดึงลงจากการทรุดตัวของดินทำให้วิตกกังวลกลัวบ้านจะพังได้รับอันตรายจึงส่งผลให้นอนไม่หลับเกิดปัญหาสุขภาพตามมาเมื่อมีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือทำให้คลายความกังวลและขอบคุณหน่วยงานต่างๆที่ติดตามและให้ความช่วยเหลือมาโดยตลอดปีนี้น้ำท่วมหนักเลยน้ำท่วมมากเลยประตูหน้าบ้านปิดไม่ได้เลยพอน้ำลดลงไปเสาบ้านมันก็ไหลตามลงไปด้วยเสียงที่บ้านมันลั่นอ่ะเพราะไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเลยนอนอยู่คนเดียวมีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่มาทั้งเทศบาลแล้วก็ทหารพมแล้วก็จิตอาสาทั้งหลายที่เขาได้มาช่วยเนี่ยผมดีใจที่สุดเลยครับขณะนี้กองพลพัฒนาที่3ได้นำกำลังพลเข้าสำรวจและทำการซ่อมแซมรื้อถอนที่อยู่อาศัยและดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมและสร้างบ้านในส่วนที่เสียหายจากการสนับสนุนงบประมาณของหน่วยงานต่างๆเพื่อบรรเทาความทุกข์ยากให้แก่พี่น้องประชาชนโดยคาดว่าจะซ่อมแซมแล้วเสร็จประมาณช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้คุณผู้ชมคะแผนในระยะยาวต่อจากนี้นะคะหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะคะก็จะเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อที่จะลดแรงของกระแสน้ำที่จะไหลมากัดเซาะตลิ่งนะคะรวมถึงสร้างแนวป้องกันคันดินทั้ง2 ข้างทั้ง2 ฝั่งคลองด้วยนะคะและต่อจากนี้ค่ะทางกองพลพัฒนาที่3นะคะก็จะได้ดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยในพื้นที่อื่นๆต่อไปค่ะ